มาม่าบอกให้รักกันก่อนถ้าไม่รักไม่ต้องคุยกับมาม่าถ้าจะแย่งของมาม่าไม่เอาให้เคลียร์กัน2 คนให้เคลียร์กันเองว่าใครจะเป็นคนยอมต่อเงียบยังอเดะมาม่าบอกให้ดีกันกับอาบังมาม่าบอกให้รักอาบังใช่ไหมอเดะอย่าไปสู้อาบังอีกนะส่วนอาบังก็อย่าไปทำน้องอีกนะอาบังต้องดูแลน้องปกป้องน้องไม่ใช่ถีบน้องตีน้องแบบนี้มาม่าไม่ชอบเข้าใจไหมคะรักกันก่อนรักกันยังไงไปกอดอาบังก่อนอาบังยอมแล้วอาบังหายโกรธอเดะไหมครับหายโกรธไหมหายโกรธแล้วดังเห็นแล้วHehehe